นี่บ้านของคุณแก้วกับคุณโทนี่นะคะชอบดูแบบพวกหนังแบบซอมบี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะเฮ้ยใช่จริงทำบ้านแบบเป็นบังเกอร์เว้ยสเปคเลยไหมสเปคไหมมันเป็นสวยมากเรารู้สึกเขาสวยมากแต่ว่าไม่มีกำแพงเขาพร้อมที่จะโดนบูลลี่ได้โอเคแล้วเราชอบเขาเมื่อไหร่ถามแบบนี้แล้วกันก็น่าจะช่วงที่เราน่าเขินนะคู่ใช่ไม่มีใครโทษนะไม่มีใครมาสอนแล้วเนี่ยไม่เหมือนเราแต่เดี๋ยวว่าพี่คนอยากรู้แล้วถ้าเราน้อยใจอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเก็บเนาะค่อยแบบไม่รู้ตัวเนี่ยไม่รู้ตัว เก็บไม่รู้ตัวไม่ได้เก็บเลยแสดงออกคิดไม่เห็นคิดไม่เห็นจริงเหรอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาบุกบ้านพี่แก้วแล้วก็พี่โทนี่เขาบอกว่าเป็นคู่รักสายฮิปคือเอางี้พูดตรงคือฟอพี่แก้วอยู่ใช่ปะแล้วก็เวลาเห็นพี่แก้วใน Instagram เว้ยฉันจะรู้สึกเหมือนได้รีแลกซ์ฉันรู้สึกว่าบ้านเขาเลิศแต่ขอก็เลยพิมพ์ DM ไปบอกว่าขอมาเยี่ยมชมได้ไหมแล้วพี่แก้วกับพี่โทก็แบบใจดีมากนะคะให้พวกเรามาเยี่ยมขอบคุณมากเลยเราไปหาเขาก็เลยดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เขาจะตอบเนี่ยอยู่ดีเขาหายไปเลยคิดในใจเฮ้ยเราคงไม่ได้แล้วแหละเขาไปปฏิบัติธรรมกันมาอ๋อแล้วก็เพิ่งกลับมาถูกไหมใช่let's goนี่บ้านของคุณแก้วกับคุณโทนี่นะคะสองกับพี่แก้วอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นบ้านแนวไหนใช้คำนี้ดีกว่าถ้าตามแบบว่า perspective คนทั่วไปก็คงแบบบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบอย่างแนวบ้านอย่างเงี้ยเราชอบดูแบบพวกหนังแบบซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเฮ้ยใช่จริงเราก็จะแบบทำบ้านแบบเป็นบังเกอร์เว้ยถ้าสมมติว่าแบบปิดอันเนี้ยมันคือปิดหมดเลยมันจะไม่เห็นข้างในเลยมันไม่มีกระจกไม่มีอะไรเลยยกเว้นแบบสกายไลท์ไงเราแบบเป็นสายแบบว่าเตรียมตัวไงบูหน่อยแล้วแบบอยู่เห็นกำแพงว่ามันเป็นแบบ2ชั้นอันนี้ก็แบบแล้วมีตรงกลางหลุมตรงกลางเผื่อคือซอมบี้มาเข้าไม่ได้ถูกงงเป็นไก่ตาแตกเลยเฮ้ยพี่วันหนึ่งหนูชอบพี่ว่ะพี่เป็นคนแบบเอาจินตนาการแล้วเข้ามาอยู่ในชีวิตจริงไปเลยอ่ะพี่แก้วหมายถึงว่าพี่โทนี่เขาชอบอย่างนี้เหมือนกันปะชอบเหมือนกันมันเจอกันแล้วมันก็แบบโหยิ่งพากันเพี้ยนทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าบ้านของคุณแก้วคุณโทนี่เป็นแนวไหนคือเป็นบ้านแนวหลบซอมบี้ใช่แต่ต้นไม้เยอะเป็นสไตล์เดี๋ยวเราเขาค่อยไล่ไหมพอให้เราหลบซอมบี้อ่ะเราหาอาหารไม่ได้นะเราต้องทำอาหารกินเองถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราสามารถปิดบ้านได้เลยแล้วก็มีอาหารมันอยู่ในคอนเซปต์มันไม่ได้เป็นบ้านสวนกับบ้านทุกอย่างเขามีสตอรี่อ่ะแล้วอันนี้คือเขียนว่าอะไรคะคีโฮการ์เด้นคีโฮการ์เด้นมันก็จะเป็นแบบนี้ไงเป็นหลุมตรงกลางเพื่อให้เราใส่เศษอาหารตกกระจายกลัวมากเป็นหลุมตรงกลางไว้หลบอะไรคือไปหนักอ่ะอันนี้คือเป็นปุ๋ยใช่มันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปพี่แก้วครับอันนี้คือบ้านส่วนบ้านเนาะใช่ส่วนบ้านน้องสีดำอันนี้เป็นบ้านต้นไม้อันนี้ก็เป็นความฝันวัยเด็กเหมือนกันคือแบบเด็กทุกคนก็อยากมีบ้านต้นไม้ป่ะแล้วในบ้านต้นไม้แตกต่างจากในบ้านอย่างไรคะคุณพี่จริงๆแล้วตอนแรกอะมันจะเป็นห้องทำงานใช่ไหมแต่มันไปมาตอนนี้กลายเป็นห้องนั่งสมาธิแล้วโอ้ยแต่อย่าว่ากันนี้เดินกันดีกว่าค่ะร้อนเราไปเข้าบ้านที่ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะประมาณไร่ครึ่งค่ะระยะเวลาสร้างนานเท่าไหร่ก็3อ่ะเราคิดว่าน่าจะมี3 ปีแต่ว่าเราอะทำบ้านหลังเล็กข้างในก่อนว่ามันเป็นแบบเฮ้ยจริงก่อนไอดีตัวที่จบอย่าไปกลัวเรามีโบด้วยมีอันนี้โบเราไปได้มาจากทิเบตไงมันต้องมีวางไว้ดิบก็แบบค่อยๆอย่างนี้หรอใช่ข้างบนไอ้นี่สายพุงยามันรถอ่ะเขาดังข้างบนขออนุญาตขึ้นไปดูไหมขออนุญาตอยากแก้วนำเลยเขาคือคู่ที่ตามหากันจนเจออุ้ยฉันชอบมากเลยคือฉันอยากย้อนกลับไปเลยว่าเขาไปเจอกันอะไรยังไงมันสุดๆอ่ะเราก็จะคือพยายามจะนั่งทุกวันในบริเวณนี้มีเวลาแบบกำหนดไหมคะหรือก็คือพร้อมกันหรือก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายามตอนนี้จริงๆอ่ะก็มีตารางเวลาจริงๆก็อยากนั่งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูบ้านข้างในจริงๆกันค่ะอันนี้
เป็นโซนที่อยู่เยอะที่สุดไหมคะพี่ ก็อยู่บ่อยอยู่บ่อยนนี้ก็เป็นบ้านหลัก ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนทำงาน ใช่นี่ก็นั่งทำงานแล้วก็มีน้องหมา น้องหมาอยู่ในนั้น ใช่ ที่เก็บของ ใช่ก็เป็นห้องเก็บของได้แถวนี้ พี่จะเป็นเวลาในบ้านกับอะไรที่สุด ของแก้วส่วนใหญ่ชอบทำอาหารทำอาหารแล้วก็เนี่ยนั่งดู YouTube เมนูแบบเด็ดที่สุดที่พี่ว่าพี่ทำ อร่อย เลิศ อร่อยทุกอย่าง อยากกินน่ากินน่าท้องอยู่ พี่แก้วทำอาหารไทยหรืออาหารฝรั่ง ได้หมด อันนี้ก็จะเป็นโซน อันนี้ครัว ทำค ใช่ รัว อันนี้ pantry ค่ะ ก็เป็นแบบเตรียมตัวคาเฟ่นู่นนี่นั่น ใคร ลองให้ เห็น ชิมน้ำอ่ะอยากลองมะอยากลองชิมมะอันนี้ก็เป็นแบบที่หมัก อุ๊ย ไว้ ทำเอง ใช่เป็นแบบโซดาจินเจอร์เบียร์อะไรเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างคือมีประโยชน์ต่อร่างกาย ใช่มันก็ไปปรับสมดุลอะไรเงี้ย อันนี้คือจินเจอร์เบียร์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นโรสโซดาอุ้ย อาจจะเป็น น้ำแข็งยังน่ารักเลย เราตื่นเต้นแหละพูดจริงตัวหนูตื่นเต้นอะเหมือนชีวิตไม่ค่อยได้แบบว่า ใช่ เอสเตติกอะ ถูก ลองนี้ก่อนแล้วกันนะ พอมาตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าพี่แก้วอินสปายให้หนูลดกิเลสเหมือนกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าชีวิตเรามันจะอะไรมากมายวะ กินอิ่มนอนหลับก็โอเคแล้ว ใช่อันนี้คือกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ ทำให้กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่บ้าน แล้วก็ไปนั่งกินข้าว ม ดูหนังดูทีวีด้วยกัน ใช่ ฉันเห็นพี่แก้วทำเสร็จพี่ก็จะมาวางให้พี่โทนี่นั่งกินตรงนี้ ใช่ แล้วข้างๆเลิศ โอ๊ย มาก เธอติดตามพี่แก้ว ฉันชอบดูมาก เฮ้ยจริงๆการแบบว่าที่เราแบบบีซี่มากๆแล้วเราได้พักแบบเนี้ยมันก็ แล้วเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามันก็ไม่ต้องอะไรมากมายขนาดนั้นพี่แก้วหนูอยากชิมชีวิต เอาว่า ได้ไหม ได้สิ ทุกคนเดีย อันนี้มันใช้หัวเชื้อจินเจอร์บักใช่ไหมมันเกิดจากการที่เราเอาขิงไปหมักกับน้ำและน้ำตาล มันก็จะเกิดจุลินทรีย์ที่ดี ชื่อว่าแบคทีเรียเลโคบาเซียมันก็จะแบบช่วยเรื่องลำไส้ จิงเจอร์เบียร์ที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะวันนี้จะเป็นจิงเจอร์เบียร์ออร์แกนิก จินเจอร์เบียร์ฉันไม่เคยได้ยิน เธอไม่เคยคิดคำว่าจิงเจอร์เบียร์เลย เคยได้ยินเจเบรดไหม เคยได้ยิน เหมือนเล่นมุก เบรกเลย แสดงว่าห้องนอนพี่แก้วก็คือห้อง ใช่ เข้าไปเลยก็คือ เข้าย าว ไปก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน โซนยาว แล้วก็มีแบบบ่อออนเซ็นมีแบบแช่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่บอกเซ เพ น ราะ ด้ว ว่าย เหรอ เป็นคนชอบแช่ออนเซ็นไงแล้วก็เลย ก้อย เอามา เลยเหรอ ใช่ มีความฝันแล้วตอนนี้มีความฝัน พี่แก้วจะไม่สงบอีกต่อไปเพราะว่าที่ถัดไปที่มันเป็นป่าที่มันเป็นต้นไม้ที่พี่แก้วมองมันจะกลายเป็นบ้าน ก้อยจะมาเสิร์ฟ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะถึงที่มาของคู่นี้ว่าเป็นยังไงไป let's go ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันจริงๆมันจะคุยเรื่องความรักคือว่าหมู่บ้านแหละแต่ว่าก็อยากจริงๆพี่ว่าหลายๆคนเวลาแบบเห็นพี่โทกับพี่แก้วน่าจะแบบรู้สึกว่าเป็นคู่รักฮิปๆว่ะอินโทรเวิร์ดอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาคุยว่าจริงๆแล้วคุณอินโทรเวิร์ดจริงไหมหรือว่ามีมุมอะไรที่แบบจริงๆคู่รักทุกคู่ที่ว่ามันต้องมีมุมแบบน่ารักอยู่แล้วแหละเป็นไหม จริงๆเราไม่ค่อยมองว่าเราเป็นอินโทรเวิร์ดเลยเพราะว่าคือออกไปข้างนอกอะเราก็คุย ก็จอย สนุกสนานจอยปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าพอความแบบเราทำบ้านเป็นอย่างเงี้ยมันมีสิ่งที่เราชอบเยอะมากมันก็เลยแบบenjoy อยู่ที่บ้าน ก็ติดบ้านไปเลยไม่รู้ ก็ติดบ้านไปเลย แต่ว่าวันนี้เราจะไม่คุยกับพี่แก้วคนเดียว อุ้ย เราจะเอาคู่รักของคุณมาคุย ว้าย คู่เราเชิญเลยดีกว่าเชิญพี่โทนี่ เชิญพี่โทนี่ เชิญพี่โทนี่เข้ากลางเลยค่ะถามพี่แก้วก่อนละกันแบบ first impression เห็นครั้งแรกเอาตอนที่ยังไม่ต้องรู้สึกเลยคนนี้เป็นคนยังไงสำหรับเรา ตอนนั้นเขาจะแบบ ไม่ค่อยได้คุย เสยผมเหรอ ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้คุยเพราะรู้สึกว่าเป็นคนเงียบๆเหมือนน่าจะเจอกันตามกองเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบสนิทกันตอนแบบว่าปาร์ตี้หนัก มีช่วงปาร์ตี้หนักๆด้วย ๆหนักมาก คู่รักสายฮิปนี่เขาสนิทกันตอนปาร์ตี้นะคะแสดงว่าคุณเป็นคนปาร์ตี้ทั้งคู่ ก็เป็นนะช่วงแรกคือเราติดตัวละครตัวหนึ่งที่เราเล่นแล้วก็เหมือนกับเราถอดไม่ออก มันจะเป็นตัวที่ตรงข้ามกับเราเลยเป็น เรื่อง extrovert ที่ มา พั ก ดอะ SS อ๋อ คือแบบเลิกถ่ายแล้วก็ยังเป็นตัวนั้นอยู่แล้วก็ ไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปติดเขาเพราะว่าเหมือนเขาจะมีคู่ของเขาที่เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วตลกมากแล้วเราก็ชอบไปเที่ยว ชอบเล่น เขา มุกเล่นอะไรกันแล้วแบบคนรอบข้างก็จะแบบโอ้ยเฮฮาอะไรเงี้ย แล้วครั้งแรกที่แบบเห็นพี่แก้วนี่คือเรา สเปคเลยไหม สเปคไหมมัน เขา เป็น สวย เพื่อน มากเรารู้สึกเขาสวยมาก แต่ว่า จริงจริงเขินอะไรเขินอะไรสองคำว่าหนึ่งชอบใช่ไหม ก็เป็นเพื่อนร่วมงานนึกออกไหมเราไม่สามารถเป็นแบบอุ้ยชอบทุกคนได้ร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
แต่ต้องยอมรับเขาสวย เราก็ค่อยๆแบบเหมือนเจอเขาบ่อยอ่ะอีกอย่างที่เราชอบคือเขามีความเป็นไม่มีกำแพงเขาพร้อมที่จะโดนบูลลี่ได้คือเป็นคนแบบว่าชิลคนเขาจะชอบล้อเขาอยู่ในกองอ่ะชอบล้อชอบอะไรแล้วเขาก็เล่นบ้างไงนั่นบ้างอะไรเราก็แบบชอบใช่แล้วเขาก็เล่นได้หมดเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีกำแพงเรารู้สึกสบายอ่ะเรารู้สึกเหมือนปลอดภัยเวลาแบบไปเที่ยวไปเล่นกับเขาอะไรเงี้ยมันเริ่มต้นยังไงความรู้สึกที่แบบว่าสปาร์คคนนี้ไม่ใช่เพื่อนแล้วไม่ใช่เพื่อนเกินเพื่อนดีกว่าอย่างเงี้ยมันเหมือนมีช่วงหนึ่งนั่นแหละที่แบบเราชอบไปเที่ยวชอบแบบขับรถอะไรเงี้ยแล้วเราไปเที่ยวกับเพื่อนที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอยู่ดีๆเขาก็แบบไปด้วยดิแบบแปะมาอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีอเจนดาไหมตอนนั้นใช่เรามีข้างในไหมหรือเรายังไม่ได้มีเอาจริงๆนะเอาจริงเลยนะไม่มีเอาหมายถึงว่าเราติดเขาตั้งแต่แบบไปเที่ยวที่ไทยแล้วหมายถึงว่าเที่ยวคือเราแฮงเอาท์กันบ่อยใช่เราแฮงเอาท์กับเพื่อนเขาแล้วก็เขาเนี่ยเราสนุกมากแบบเฮ้ยแบบสบายใจด้วยเราชอบตลกแล้วก็ติดเขาตลกเราก็เลยติดเขามากชอบเขาว่าติดเขาด้วยติดเขาคือถ้าเอางี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่กับเพื่อนเขาอะเขานิ่งเงียบมากเขาเป็นอีกคนนึงไปเลยนั่นแหละโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแปลกไปว่ะแบบฟีลลิ่งมันแปลกไปจากเดิมทีที่เราแบบนั่งขำเขาอะแบบเป็น observer แล้วแบบตลกจังสนุกแต่พอเขาอยู่คนเดียวเขาเงียบเขาไม่พูดอะไรเลยเราต้องแบบหาเรื่องคุยกับเขาอะแล้วเราก็เริ่มถามเขาเริ่มแบบสนใจเขาเริ่มแบบอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรทำไมเขาอินดิเพนเดนต์แบบนี้ทำไมเขาชอบถ่ายรูปทำไมอะไรเงี้ยเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เขาแบบแข็งแรงดีว่ะอะไรเงี้ยตัวเองใช่เขาออเทนติกมากแต่เราอันนี้เราเห็นแล้วเราล่ะจริงๆตั้งแต่ขอมาที่ญี่ปุ่นก็รู้สึกแบบนิดตั้งแต่เข้าใจมันก็นิดนึงแหละแบบมันก็ต้องยังไงเขาก็ไม่เคยรถทริปมาก่อนส่วนใหญ่เขาจะอยู่แบบในเมืองช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วแบบเที่ยวไม่เป็นต้องแปลนี่ก็คงแบบคาดหวังอะว่าอุ้ยมาต้องสนุกแน่เห็นเล่นมุกเล่นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนคนนั้นน่ะไม่ได้มาด้วยแต่คือคู่หูเล่นมุกเราไม่ได้มาแล้วเราก็เป็นอีกคนหนึ่งไปเลยเงียบเลยแล้วเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเห็นอีกด้านแล้วเราชอบเขาเมื่อไหร่ถามแบบนี้แล้วกันเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็น่าจะช่วงที่เราน่าเขินนะคู่ใช่คิดว่าแต่ไม่มีใครโทษนะไม่มีใครไปสอนแล้วเนี่ยแต่ว่าพี่คนอยากรู้เห็นว่าเคยคุยกันปะว่าแบบว่าฉันชอบตอนนี้ก็น่าจะช่วงนั้นแหละญี่ปุ่นเนี่ยมันได้ใช้มันได้สเปนไทม์ไม่ได้รู้จักตัวตนกันจริงๆมันเหมือนมันมีช่วงที่แบบเราแยกกับเพื่อนเว้ยเราก็จะแบบไปต่อคนเดียวอะไรเงี้ยไปแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วนะชีก็มาด้วยมันก็ได้มีโอกาสได้คุยได้แบบspend time อะไรแบบก็คุยกันเยอะอะไรเงี้ยด้วยความที่นั่งสมาธิดูเป็นคู่เย็นๆทั้งคู่ใครร้อนกว่าใครอะสมมติใครที่ใครจะเดือดกว่าใครช่วงแรกๆก็สลับกันแล้วแต่เรื่องประเภทไหนที่ทำให้เราขึ้นได้พี่ดูเป็นคนไม่ค่อยขึ้นท่านรู้สึกข้างนอกอะนะจริงเขาทำอะไรแล้วเราโกรธมันเหมือนมันไม่ฟังกันอะแล้วตอนนั้นอะสมัยก่อนมันก็คงแบบอีโก้เยอะอะอีโก้แบบสูงทั้งคู่แล้วเหมือนกับเฮ้ยทำไมเธอมองฉันแบบเนี้ยแล้วยิ่งเป็นคนใกล้ตัวมากๆอะพอคนใกล้ตัวมองเราไม่ดีเราจะยิ่งรู้สึกมากกว่าปกติอะไรเงี้ยถ้าคนทั่วไปแบบมองเราไม่ดีก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้มันแบบเฮ้ยเธอมองฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยถามพี่แก้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วเพราะว่าเหมือนมันก็จูนกันขึ้นเรื่อยๆผ่านการคุยกันมาเยอะเมื่อก่อนทะเลาะง่ายมากแบบทำไมเสียงแข็งเลยเราเป็นคนที่แบบพูดเสียงดุอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเสียงดุใช่มันจะแบบห้วนๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบโกรธอะไรปะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็แบบเราไม่ได้โกรธอะไรเราก็จะเคลียร์เลยเราเป็นเสียงนี้แล้วพูดเลยเป็นคนมุ้งมิ้งกันบ้างปะคะแบบเธอไอ้เนี่ยพี่เสียง2เสียง3เราจะมุ้งมิ้งกว่าเป็นสายสกินชิปมากกว่าเราก็จะแบบสลับกันนะพี่โทรไปพูดแบบว่าพี่รังหูข้าวแล้วอยู่ไม่ออนไม่กูจินตนาการกูก็คิดว่ากูจินไงแล้วถ้าเราน้อยใจอ่ะเราเคยน้อยใจไหมเราเป็นคนเก็บมาเลยเราเป็นคนส่วนใหญ่ก็จะเก็บเนาะแล้วค่อยแบบไม่รู้ตัวเนี่ยไม่รู้ตัวเก็บไม่รู้ตัวไม่ได้เก็บเลยแสดงออกคิดไม่เองจริงเหรอเราคิดว่าเราเก็บแบบไม่ปกติแน่นอนตอนนี้คือไม่ปกติแสดงว่าเขารู้ใช่เรารู้สึกว่าไม่ปกติแน่น
นอนอะไรเงี้ยก็จะคุยเลยแล้วแบบเป็นไรอะไรเงี้ย ก็ได้แสดงว่าเป็นคู่ที่คุยสื่อสารกันเยอะเยอะมากเราคุย deep shit มากเลยแบบลงลึกมากเลยถึงแบบข้างในอ่ะไม่งั้นไม่น่าจะหมายถึงว่ายอมสละเอาพูดตรงๆหรือว่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มาเป็นแบบนี้พี่รู้สึกว่าพี่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ป่ะหรือว่าจริงๆมันไม่ได้ที่เราชอบอยู่แล้วคนนอกจะรู้สึกแบบนั้นเปลี่ยนเราเปลี่ยนเยอะเลยเมื่อก่อนเราชอบซื้อเสื้อผ้าเราชอบอินกับแฟชั่นเราชอบรู้เทรนด์เราชอบแบบเป็นเทรนด์อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็มาชอบเหมือนกันแต่ชอบเรื่องดินเรื่องต้นไม้เรื่องระบบนิเวศอะไรเงี้ยครับมันก็คงยังเป็นเราแต่ว่าเป็นเราที่ไปโฟกัสเรื่องอื่นๆแทนเรื่อง spiritual เรื่องความเข้าใจกับจิตวิญญาณอะไรเงี้ยครับความ spiritual ในตัวพี่ๆมันเข้มข้นค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจากอะไรเอาอย่างนี้แล้วกันคือมันไม่ใช่ทุกคู่เนาะที่จะดิฉันทักไปแล้วถามว่าไปไหนคือไปนั่งสมาธิด้วยกันไปปฏิบัติธรรมด้วยกันแล้วด้วยวัยด้วยเจนอะไรเงี้ยทำไมมันถึงเกิดสิ่งนั้นสำหรับพี่จริงๆเมื่อก่อนอะเราเป็นคนที่ไม่เคยมองเข้ามาในตัวเองเลยใช่ไหมแต่ว่าแบบเขาจะชอบตั้งคำถามจากแบบแรกๆที่แบบอาจจะหยาบหน่อยแบบว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ตอนนี้ก็หนาวปวดขี้บ้างปวดหัวบ้างอะไรเงี้ยมันจะแบบผิวๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันแบบเกิดคุยกันไปเรื่อยๆถามกันไปถามกันมามันค่อยๆลงลึกขึ้นไปเรื่อยๆว่าแบบแล้วมันก็เลยเจอว่าอ๋อจริงๆแล้วชีวิตเราแบบต้องการอะไรอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆแบบค่อยๆเชฟตอนเนี้ยพวกพี่แบบอยู่บ้านกันเยอะแล้วก็รับงานน้อยลงใช่ปะการที่แบบว่ามันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วงานแม่งอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตว่ะการที่เราต้องหารายได้เยอะๆมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการที่สุดอะแล้วเรื่องมันเป็นอย่างเนี้ยนานไหมกว่ามันจะแบบกูรับงานไม่ต้องเยอะก็ได้นี่หว่าคือตอนเนี้ยที่กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าทำไมกูต้องทำงานเยอะขนาดนี้ทำงานที่กูไม่ได้นี่33เรารู้สึกว่าอันดับแรกเรื่องการเงินสำคัญมากอยู่ในโลกความเป็นจริงนี้ยังไงต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตใช่ป่ะถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์หนี้ได้ทั้งหมดผ่อนบ้านซื้อผ่อนรถเลยพวกนี้ถ้าเคลียร์ได้ทั้งหมดเนี่ย perception จะเปลี่ยนเราใช้ประมาณไหนอันนี้เราเริ่มแบบประมาณตัวเองแล้วว่าแบบเราไม่ได้ใช้เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วเราก็ไม่ต้องทำงานเยอะเท่าเมื่อก่อนอันดับแรกระวังเรื่องการเงินให้สำคัญเป็นหลักเลยการเงินไม่ได้แปลว่าเงินมันแปลว่าการใช้เงินการใช้จ่ายการบริหารเงินตอนนี้พี่โทรถ้าสมมติรับงานพี่โทรรับยังรับอยู่บ้างก่อนหน้านี้คือไม่รับแล้วแต่ว่าตอนนี้กลับมารับแล้วโอเคกลับมารับแล้วคือจริงๆแล้วเราก็ดูเป็นงานใบงานอะเนาะก่อนหน้านี้เรายังทำสวนไม่สำเร็จแล้วมันไม่สอดคล้องเราต้องดูแลผิวไปด้วยกับทำสวนไปด้วยมันไม่สอดคล้องกันใช่ป่ะแต่ตอนนี้พอเราแบบเริ่มตกตะกอนกับมันแล้วเริ่มแบบเหมือนกดสูตรติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องใช้เวลากับสวนได้น้อยลงบ้างแล้วนี่ก็คือบาลานซ์มันมากขึ้นใช่ครับอยากรู้ว่าเรายังมีแบบกิเลสกันไหมแบบช้อปปิ้งหรือว่าไปเที่ยวที่อื่นอะไรเงี้ยไปได้นี่มนุษย์เราอ่ะมันถูกโปรแกรมมาให้มีกิเลสเพื่อที่จะได้ดำเนินต่อนึกออกไหมไอ้ที่เราไปปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ว่าเรามีสิ่งนี้aware แค่ aware บ้างบางทีก็โอเคแล้วแต่มันก็จะน้อยลงมันจะบางลงกิเลสจะบางลงมันเริ่มรู้เท่าทันตัวเองมันเห็นไงทุกอย่างมันเกิดระดับอะความอยากความต้องการมันก็จะมาแล้วมันก็จะไปอะไรเงี้ยทำไมเราต้องไปยึดมันอะไรเงี้ยนี่อยากได้กระเป๋าเงี้ยถ้าผ่านไปแค่2 ชั่วโมงหนูก็ไม่อยากได้แล้วหนูด้วยค่ะอยากรู้ข้อนี้ว่าตัวตนเราก่อนที่เราจะมาคบกันจนถึงในวันเนี้ยอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างเราเปลี่ยนไปหลายเวอร์ชันไหมเปลี่ยนไปเลยยังไงบ้างคะยังไงบ้างคุณแก้วที่พวกเราเคยแบบกรี๊ดเป็นคามิกาเซ่หนูชอบพี่มากเลยนะจริงเหรอเขาเป็นบอยเฟรนด์ของทุกคนมาเราว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละอย่างปีที่แล้วกับปีนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะความคิดในเรื่องเดิมอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปละมุมมองมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยณตอนนี้คือแบบเรารู้สึกว่าเราชิลกับชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนพอได้ไปเรียนรู้เรื่องปฏิบัติธรรมนี่แหละเราก็แบบหวานมันก็แค่นี้เองเนี่ยความสุขความทุกข์มันก็มาแล้วมันก็ไปอะไรเงี้ยจะไปยึดมันทำไมอะไรแถมยังมีสติในการแบบแก้ไขปัญหาเนี้ยได้ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยพี่โทค่ะเมื่อก่อนเราว่าเราอีโก้อะเรามีอีโก้เยอะกว่านี้ตอนนี้มันน้อยลงทั้งต่อกันแล้วก็ต่อทุกอย่างเราว่าการไปปฏิบัติธรรมล่าสุดนี่เปลี่ยนอะไรเยอะมากเลยนะเปลี่ยนแบบนอกจากเปลี่ยนจากที่เจอแล้วอ่ะเปลี่ยนไปอีกรอบก่อนนั้นที่เราไปอ่ะเราแบกคาแรคเตอร์เข้าไปเพื่อไปวางมันเราชอบติดความรู้สึกจากคาแรคเตอร์ต่างๆที่เราเล่นแล้วก็ทำไงดีวะก็เข้าไปหาอาจารย์โกนก้าแล้วก็เอาสถานที่นี้ในการแบบทิ้งตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่รอบนี้คือเราไม่มีอะไรแบกเข้าไป เราแค่แบบอยากไปเรียนรู้กันจริงเพราะว่าเราเคยตั้งคำถามว่าแบบเราเกิดมาทำไมว่าถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกเราไม่ใช่เป็นแค่ฟิสิกอลเราเป็นจิตวิญญาณด้วยนะอะไรเงี้ยก็เลยอยากไปเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเขาก็สอนเรื่อง anatomy ของจิตอะนอกจาก physically spiritually ของเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอเราตั้งใจมากๆที่อยากจะเข้าใจสิ่งนั้นแล้วก็ออกมาจากที่นั่นก็คือเปลี่ยนคือเรา believe อย่างหนึ่งว่าแบบ thoughts หรือความคิดของเราอะมัน manifest จนกลายเป็น reality มันเริ่มจากทุกอย่างมันเริ่มจากความคิดแล้วมันค่อยๆแบบกลายมาเป็น physical เราก็จะมองอะไรแบบนั้นกันตอนนี้อยากรู้ว่าทั้งคู่แบบเคยไปสู่จุดที่แบบโคตรจะเศร้าที่สุดเป็นมีความเอ็กซ์ตรีมทางอารมณ์ในตอนที่อยู่ด้วยกันสูงไหมเช่นโกรธก็คือเป็นแบบเป็นบ้าเศร้าก็เศร้ามากๆเลยแค่อยากรู้มีโมเมนต์เศร้าตอนนั้นเนาะที่แบบเหมือนเราไปโพสอะไรในโลกออนไลน์แล้วก็โดนโซเชียลด่ามา 1.5 ล้านอ่ะช่วงนั้นอ่ะแล้วก็เราก็ไปเทคนะเราก็เทคสิ่งต่างๆนี้แล้วก็เหมือนเราก็แต่เราเป็นสายที่แบบชอบโทษตัวเองอยู่แล้วก็เลยแบบเราไม่โง่เองอะไรเงี้ยที่ไปพูดอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยอยู่ด้วยกันแบบเงียบๆแล้วก็รู้สึกเศร้ากับมันมากแต่มันก็เป็นจุดเปลี่ยนของเราเหมือนกันนะที่ทำให้เราแบบเหมือนจากเดิมที่เราแบบยึดติดกับสังคมมากๆอะไรเงี้ยเราหลุดออกมาจากสังคมแล้วมันก็เลยกลายเป็นเราอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยที่แบบมาอยู่เงียบๆกันเฉยๆแล้วก็ไปสนใจเรื่องนี้แล้วก็ไปแล้วมันก็มีความสุขดีนี่หว่ามันก็เปลี่ยนอีก perception ไปเลยเรารู้สึกว่าเรา appreciate เมื่อก่อนเราค่อนข้างติดกับความเป็นสังคมมากๆต้องขอบคุณ situation นี้มากเราอาจจะทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแหละแต่ว่า experience ที่เราได้รับอะมันคือการที่เราสลายอีโก้ไปเลยเราแบบไม่ใช่โทนี่ลากแก่นเราอาจเป็นอะไรก็ได้อยากรู้ว่าจุดทางความรู้สึกไหนที่เราเลือกที่จะแต่งงานกันมันก็เป็นช่วงโควิดนั่นแหละที่แบบมันออกไปไหนไม่ได้ไปทำงานไม่ได้มันก็อยู่บ้านแล้วก็แบบคุยกันอยู่นั่นน่ะทั้งวันทั้งวันชอบคุยแล้วมันเหมือนเราก็ได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยู่กันแบบนี้แล้วอ่ะก็ทำให้มันถูกต้องดีกว่าเพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยใช่แต่ทั้งคู่ไม่ได้อยากมีลูกอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้คุยกันเรื่องนี้ยังถ้าตอนนี้ยังเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรที่เราแบบอยากทำอยากไปอยากอะไรเยอะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้ามีลูกมันต้องแบบเสียสละมากเสียสละเวลาทุกอย่างให้เขาอะไรเงี้ยก็ยังไม่พร้อมเรา embrace อะไรในตัวอีกฝ่ายที่แบบว่าแต่ก่อนอันนี้กูไม่ชอบแต่ณวันนี้มันเหมือนเรารับมันได้แล้วอะเราไม่มีเราบอกถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆไม่มีมันอาจจะเป็นดีเทลเลยน้อยอะไรเงี้ยเวลาแบบคนอยู่ด้วยกันนะเนาะมันก็ต้องมีบ้างมันก็จะมีบางทีที่แบบขี้เกียจวางกางเกงวางนั่นวางนี่มันก็จะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบอุ๊ยเป็นความนิสัยแบบนี้นะฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะชอบเหมือนเราก็อยู่ด้วยกันเราชอบตบอ่ะเขาคงชินแล้ววันนี้มันเรื่องเล็กๆน้อยๆค่อยๆปรับกันไปใช่ไม่เป็นเรื่องที่ต้องทนไปคำถามสุดท้ายที่ถามทุกคนคือเรายังมีอะไรที่เราคาดหวังในตัวกันละกันไหมจริงๆอ่ะเราเหมือนทุกกิจกรรมในชีวิตตอนเนี้ยทำด้วยกันหมดเลยมันเหมือนแบบมันเหมือนเราเจอได้แดงอ่ะแล้วเหมือนเราเป็นแฝดสยามอ่ะทำอะไรก็ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะที่เห็นในมันมีสเกดูที่อยู่พุทกันตรงมันเป็นเหมือนแบบว่าตอนเช้าจิบชาวิปัสสนาไปฟิตเนสพยายามทำตารางแหละแต่ก็ยังทำไม่ได้แล้วพี่แล้วเขาเรียนน่ารักมากคือแก้วทำกับข้าวโทนี่เรียนรู้น่ารักไหมก็คือแบบเป็นช่วงเวลาที่แก้วเตรียมอาหารเป็นตารางเลยเธอ read หรือดูคลิปใช่ไปดูคลิปหรือทำอะไรที่เราอยากรู้นะตอนนั้นมันก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างอันนี้ใครเป็นคนเขียนคะไอ้ตารางหรือคุยกันสองคนนี้คุยกันแล้วเขียนด้วยกันใช่พี่แก้วเป็นคนเขียนที่พี่แก้วเคยพูดว่าแบบว่าเรายังไม่ได้อยากมีลูกเพราะว่าเรายังไม่พร้อมเสียสละใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเซนดูแบบไม่ได้ต้องการอะไรในชีวิตแล้วอะไรที่คือสิ่งนั้นที่บอกว่าเรายังไม่พร้อมว่ะเพราะว่าเรายังอยากทำอะไรอีกมากมายอันนั้นคืออะไรคือเราว่าเวลาคือสิ่งสำคัญเป็น most valuable แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามีลูกปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่เวลาของเราละมันเป็นเวลาของเขาซึ่งไอ้เวลาเนี้ยตอนนี้เราก็
ยังไม่รู้หรอกจะทำอะไรกับมันบ้าง แต่แค่แบบมันก็มีบ้างอะมันก็มีแต่อย่างน้อยมันใช่มันเป็นของเรา in control อะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกอยากไปโกเอนก้าด้วยเลย เฮ้ยจริงเหรอ อยากไปพูดจริงๆมานานแล้วพูดมาเป็นปีใช่พูดมาเป็นปี ถ้ามีโอกาสไปจำสิ่งนี้ให้ดีเลยนะ3 วันแรกตั้งใจให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นส่งผลวันที่4วันที่5 6 7ตั้งใจให้มากเพราะมันจะเริ่มน่าเบื่อ แต่มันจะไปส่งผลวันที่8หลังจากนั้นชิลแล้วแต่อย่าไปซีเรียสมาก ซึ่งเขามีเปิดตลอดทุกเดือนไหมคะพี่ มีครับมีครับ ทุก ก็ เดือน เข้า มี เว็บ มีหลาย คน ที่ ละเดือนไป กูเข้าเว็บไปหลายทีแล้วแต่ยังไม่เคยกดจองเลยเห็นไปไม่แข็ง10 เจอ day ไม่แข็งพอ ท้ายแบบท้ายจริงท้ายจริงก็ว่าเพราะด้วยความที่ทั้งคู่เป็นคนในวงการบันเทิงแล้วก็คุยเรื่องของอีโก้และอะไรที่ลดลงก็ว่าคนนะวันเนี้ยโดนคอมเมนต์มันมีฟีดแบ็กตลอดเวลาระวังใจอะไรแบบนี้ไว้ที่ตรงไหน เวลา เวลาใช่เจอคอมเมนต์เจอ เจอดราม่าไม่ดีอะไรเงี้ย เจออะไรเงี้ย ก็ถ้าสมมติคนกำขี้มาให้เราแล้วเราไม่รับอะ ที่ก็อ เขา ยู่ ก็ ดี จะใช่มันก็แค่นั้นเองเรารู้สึกว่ามันก็แค่อีกสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นสมมุติเราเห็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราโอเคเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันทำให้เราทุกข์นะแต่เราจะไปทุกข์ทำไม กับเขาทำ ใช่ เพราะว่าเขาเมนเสร็จเขาก็คงไปมีความ ทำอย่างอื่นแล้ว ไม่ต้องไปยึดกับมันมากอะไรปล่อยได้ก็ปล่อย เรามองอย่างนี้ทุกคนจะมีไทม์ไลน์ของตัวเองไทม์ไลน์หมายถึงเส้นชีวิตของตัวเอง แล้วแต่ใครจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราให้เกียรติทุกไทม์ไลน์เราเจอมาแล้วเรื่องการโดนด่าเยอะอะไรเงี้ยมันสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านมันมา แล้วเราก็เชื่อว่าคนเหล่านั้นเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาแล้วเขาอาจจะแบบมี negativity ต่อเราหรือไม่มันก็เป็นไทม์ไลน์ของเขามันเป็นเส้นชีวิตของเขาถ้าเกิดเราเข้าใจสิ่งนี้เราก็จะให้อิสระแบบฟรีวิวของแต่ละคนมากขึ้นนะแล้วเขาจะคิดแบบนั้นก็เป็นของเขา เขาไม่ผิด แต่ให้ believe เถอะว่าแบบ whatever energy ที่อยู่ส่งออกไปอ่ะหรือ emotions ที่อยู่ create แล้วส่งออกไปปุ๊บ you will experience สิ่งนั้น for sure อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเข้าใจและเมตตาว่าแบบแบบก็ขอให้อยู่ได้เจอความสุขแล้วกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยู่จะยัง create สิ่งเหล่านี้อยู่ก็ขออยู่เจอความสุขมากกว่าความทุกข์แล้วกันนะอะไรเงี้ย เข้าใจ ได้ค่ะทุกคน เราจะปิดรายการ ชอบค่ะ หนูก็ชอบแบบเราจะปิดรายการแบบเซนๆแบบนี้แหละ แต่เราจะพูดชื่อรายการพร้อมกัน ยังไงไหนเล่า ฉันชอบอย่าไปดูเสียงต้นเทปกับเสียงปลายเทปโอเคทุกคนคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ พี่แก้วกับพี่โทมีอะไรอ่ะ ฝากได้หมดเลยนะ หมายถึง anything ที่อยู่อยากแบบ โอ้มีอย่างเดียวก็คือ การทำอาหารในจีทำสวนอะไรเงี้ยเนาะก็เข้ามาดูได้ IG TikTok Facebook มีหมด ลองดูค่ะเพลินมากหนูชอบดูมาก โอเคพี่แก้วกับพี่คนนี้ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน